ก๊าซชนิดหนึ่งนะครับบรรจุในกระบอกสูบมีความดัน P และอุณหภูมินะครับมีโมเลกุลเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเฉลี่ย v ชนฝาลูกสูบจำนวน f ครั้งต่อวินาทีนะครับถ้าเพิ่มปริมาณกระบอกสูบเป็น2เท่าด้วยการขยายกระบอกสูบออกนะครับโดยทำให้อุณหภูมินะครับคงที่ความถี่ของการชนฝาลูกสูบจะเป็นเท่าไหร่นะครับคราวนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับดูสมการตรงนี้ที่ยกออกมานะครับจะอธิบายแค่ตรงนี้นะครับว่าถ้าอุณหภูมิคงที่นะครับความเร็วเฉลี่ยของเจ้าตัวโมเลกุลของแก๊สนะครับมันก็จะคงที่ด้วยนะครับแค่นั้นเองนะครับตัวนี้นะครับค่า R นี่ก็คือเป็นค่าคงที่ของแก๊สอุดมคตินะครับเท่ากับ 8.314 จูลต่อเคลวินต่อโมลนะครับส่วน M นี้ก็คือเป็นมวลโมเลกุลนะครับซึ่งให้ไปศึกษากันเองนะครับเพราะไม่ค่อยได้ใช้ในที่นี้นะครับจะใช้แค่ว่าถ้าอุณหภูมิคงที่ความเร็วก็คงที่ด้วยนะครับตรงนี้เนาะเพราะนั้นเราก็มาดูกันต่อนะครับเรามาเปรียบเทียบกันนะครับก่อนนะครับกับหลังก่อนนะครับเขาบอกว่าก่อนนี่นะมีความถี่เป็น f นะครับเพราะนั้นหลังเนี่ยให้เป็น f ดัดนะฮะจะมีค่าเท่าไหร่นะครับลักษณะนี้เนาะคราวนี้มาพิจารณาต่อนะครับเขาบอกว่าขยายกระบอกนะครับให้ยาวขึ้นไป2เท่าถ้าตอนแรกนะให้กระบอกยาวเป็น L นะครับเพราะนั้นเมื่อขยายเป็น2เท่านะครับแน่นอนครับกระบอก2เท่าก็เป็น 2L นั่นเองนะครับลักษณะนี้นะครับคือยาวกว่าเดิมครับคือเรายืดกระบอกยาวกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าความเร็วนะฮะเฉลี่ยคงที่นะครับ v คงที่นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่านะครับ v ก่อนกับ v หลังนี่มันเท่ากันนะครับก็เขียนเป็น v เฉยนะครับ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t อันนี้เป็น s1 t1 อันนี้เป็น s2 t2 นะครับคราวนี้ก็มาแทนค่านะครับ s1 นะครับก็คือกระบอกนะครับสมมุติว่าเป็นกระบอกแบบนี้แล้วกันนะครับเป็นกระบอกเป็นขวดน้ำอย่างนี้นะครับแล้วมันก็นะครับจะกระเด้งขึ้นไปชนนะครับฝากระบอกนะครับเพราะนั้นก็ใช้ระยะในการเดินทางเป็น L นะครับและเวลานะครับก็เป็น t1 นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น 2L นะครับหารด้วย t2 นะครับโอเคนะครับนี่สมการที่1นะครับแล้วตัวนี้เป็นสมการที่2นะครับจากสมการที่1แล้วก็ให้เท่ากับสมการที่2นะครับเพราะ v เท่ากันเนาะเราก็จะได้ว่านะครับอย่างนี้นะฮะเราจะได้ว่า L ส่วนด้วย t1 นะครับจะเท่ากับ 2L ส่วนด้วย t2 นะครับเรามาทำต่อนะครับ L ตัดกับ L นะครับเพราะนั้น t2 จึงเท่ากับ2 t1 นะครับก็หมายความว่าลักษณะนะครับเมื่อมันยาวขึ้นมาเท่าตัวนะครับเวลาในการใช้ในการเคลื่อนที่ก็เป็นเท่าตัวเหมือนกันนะครับคิดในใจก็ออกนะครับแต่นี่จะแจกแจงให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนเฉยๆนะครับคราวนี้จากก่อนนะครับกับหลังนะครับเทียบกันนะก่อนเขาบอกว่าเป็น f นะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย t ก็คือความถี่เท่ากับ1ส่วนด้วยคาบนะครับก็คือเวลาที่เคลื่อนที่ครบ1รอบใช่ไหมครับเพราะคาบตัวนี้นะครับจึงเท่ากับนะครับ1ส่วนด้วย t1 นะครับโอเคอันนี้คือก่อนนะครับก็เป็น t1 นะคราวนี้ f ดัดครับก็คือความถี่หลังนะครับจะเท่ากับ1ส่วนด้วยคาบเช่นเดียวกันนะครับแต่ในคาบในที่นี้นะครับเป็น t2 นะฮะซึ่ง t2 ก็เท่ากับ2 t1 นั่นเองนะครับเท่ากับ2 t1 นะครับเพราะฉะนั้นจะว่าไงครับ f ตัวนี้เท่ากับ1ส่วน t1 นะครับ f ดัดนะครับจะเท่ากับ1ส่วนด้วย2 t1 นะครับเพราะนั้นสังเกตดูไหมครับว่าความถี่นะครับหลังนะครับมันก็จะได้ว่านะครับเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือนะครับ
ตัวนี้คือ F ส่วนด้วย2นั่นเองนะครับสรุปว่าเมื่อขยายนะครับขยายกระบอกออกนะครับความถี่ก็จะลดลงเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะครับต่อข้อ2นะครับอันนี้คือพิสูจน์ตามสมการนะครับมันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราทั่วไปแน่นอนนะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเราคิดจากชีวิตประจำวันเราก็สามารถกากระบาดได้เลยนะครับตรงนี้นะอันนี้นะครับคือการเปลี่ยนแปลงของกระบอกครับจะให้ดูนะฮะอันไหนเป็นก่อนครับนะฮะอันนี้เป็นก่อนนะครับก็คือเป็นปริมาณนะครับครึ่งหนึ่งของอันหลังนะครับอันหลังก็คือจะยาวขึ้นเป็น2 เท่านะครับแล้วคราวนี้เราลองเป่าดูนะครับเราเป่าไปเฉยๆนะครับเป่ามันก็คืออุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนนะครับทั้งก่อนและหลังคราวนี้มาดูก่อนนะครับสังเกตไหมครับความถี่เท่านี้นะครับคราวนี้มาดูหลังนะครับเดี๋ยวฟังดูอีกทีนะครับอันแรกจะเสียงสูงครับต่อมาความถี่น้อยลงนะครับครึ่งหนึ่งก็คือความถี่ต่ำนะครับฟังดูนะครับครูขอสาบานเลยนะครับว่าครูเป่าด้วยแรงเท่ากันนะครับหรือว่าใกล้เคียงกันที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับก็จะได้ผลลัพธ์เป็นลักษณะนี้นะครับให้นักเรียนลองไปทำเองที่บ้านก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ